มังกรตัวที่1ตัวที่2จบไปแล้วมังกรตัวที่3ในช่วงนี้เราควรจะเลือกปั้นมังกรตัวที่3ตัวอะไรมากที่สุดเดี๋ยวคลิปนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวมังกรตัวที่3เราควรจะปั้นอะไรมากที่สุดนั่นเองนะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมังกรตัวที่3ที่เราควรจะปั้นมากที่สุดหลายๆคนน่ะไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยก็ติดมาหาในการเลือกว่าเราจะปั้นมังกรตัวไหนดีใช่ไหมในเบื้องต้นนะครับบางคนอาจจะปั้นเป็นมังกรที่เป็นมังกรไฟเป็นตัวหลักไปแล้วมังกรตัวที่2นะครับก็จะปั้นเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันเนี่ยซึ่งเบื้องต้นนะในส่วนใหญ่ที่คนจะปั้นกันก็จะมีมังกรไฟมังกรน้ำมังกรลมนะครับมังกรกระดูกใช่ไหมทีนี้บางคนเลือกปั้นไฟแล้วก็ไปเลือกปั้นกระดูกแล้วมังกรตัวที่3เราควรจะปั้นอะไรดีเราไปปั้นเป็นฟ้าแบบพี่ดีไหมแบบเนี้ยบางคนปั้นไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่ามังกรตัวที่3สำหรับเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับเวลามันมีทั้งหมด3ทีมเนี่ยเขาจะไปเน้นที่มังกรแสงหรือมังกรมืดนะครับเป็นตัวที่3นั่นเองเนาะอย่างเช่นใครที่รอตัวอาร์ทิมิสอยู่นะครับก็แน่นอนว่าคุณผู้ชมต้องปั้นมังกรมืดไว้รอรับเลยนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยอาร์ทิมิสนะครับเขาเล่นกับมังกรมืดนั่นเองนะคุณผู้ชมและในส่วนต่อมานะครับก็อย่างเช่นพวกมังกรแสงอะไรแบบนี้เนี่ยปั้นดีไหมอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่คนชอบด้วยนะครับเอาจริงๆชอบก็มีส่วนใช่ปะล่ะคือแบบชอบมีส่วนเพราะตัวแสงในอนาคตแต่ที่จะมาไม่ว่าจะเป็นตัวจิ้งจอกที่เป็นตัวเมตาอะไรแบบนี้ที่เป็นสายเวทมันก็อยู่ในธาตุมังกรแสงเหมือนกันดังนั้นแล้วแต่เลยอย่างตัวผมนะครับที่ผมปั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นมังกรตัวแรกเลยที่ปั้นเป็นมังกรน้ำนะครับหรือก็คือมังกรตัวนี้และมังกรตัวที่2ที่ผมเลือกเลยเป็นทีมหลักของผมเนี่ยก็จะเป็นทีมกระดูกนะครับหรือมังกรกระดูกหรืออนาเทเวอร์เนี่ยที่มันเรียกตามชื่อเกมนะครับแต่ผมเรียกมังกรกระดูกนะติดปากไปแล้วนะครับเปลี่ยนบ่ได้เด้อคุณผู้ชมและก็มังกรตัวที่3นะครับที่ผมจะปั้นก็จะเป็นมังกรมืดนั่นเองนะครับเพราะว่าในแนวคลิปผมอยากสุ่มตัวอาร์เทมิสนะครับเพราะว่าตัวละคร EX ตัวต่อไปที่จะมาต่อจากโรกิผมคิดว่าต้องเป็นอาร์เทมิสแน่ๆก็เลยจะปั้นตัวน้องไว้เพราะว่าตัวน้องเนี่ยมันต้องเล่นกับมังกรมืดเนี่ยสกิลมันก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้แต่ตัวเนี้ยคนไม่ค่อยใช้กันหรอกต่อให้ปั้นไปตัวเก่งๆในธาตุมืดมันก็ยังไม่ค่อยมีนะครับในตอนนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้เห็นคนปั้นสักเท่าไหร่แต่ถ้าอาร์ทิมิสมาปุ๊บเนี่ยมังกรยิ่งเติบโตนะครับมันก็จะยิ่งเก่งยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับผมเนี่ยก็จะปั้นตัวน้องนะครับมังกรมืดเนี่ยเป็นตัวที่3ของผมนั่นเองคุณผู้ชมแต่ก็ดูก่อนนะว่าธาตุแสงจะมาก่อนหรือเปล่าคือถ้าจิ้งจอกมาผมก็อาจจะไปปั้นเป็นธาตุแสงนะครับต้องดูตัวที่3เนี่ยผมเน้นเลยแค่มังกรมืดกับมังกรแสงเท่านั้นอย่างบางคนนะครับปั้นเป็นตัวมังกรไฟแล้วมังกรรองก็อาจจะเป็นมังกรน้ำแบบเนี้ยซึ่งเราก็จะไปเลือกเป็นมังกรกระดูกหรือจะมังกรลมก็ได้เพราะว่ามันก็เก่งเหมือนกันใน2ธาตุเนี้ยแต่ตอนเนี้ยตัวของมังกรไฟมันจะค่อนข้างที่คนเริ่มจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไม่รู้สิมันก็เก่งแหละมั้งแต่ว่ามันคงจะไม่เท่ากับสายรีคูลดาวน์ไวๆอย่างตัวมังกรน้ำอะไรแบบเนี้ยที่มันรีคูลดาวน์ได้ไวนะครับโดยความที่คุณผู้ชมเล่นอีฟริกกันเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับพอเจอมังกรไฟเนี่ยมันปล่อยสกิลได้ไม่ถี่พอไปเจอมังกรน้ำเขาปล่อยถี่กันจังคือเงื่อนไขสำหรับคนที่เล่นมังกรไฟแล้วอีฟิตปล่อยไม่ถี่แล้วไปดูคลิปผมไปดูคลิปคนอื่นอย่างเงี้ยมันทำไมปล่อยถี่จังพี่ก็สังเกตที่มังกรไว้ว่าถ้าอีฟริตอยากจะฉีดได้บ่อยๆหรืออันติได้บ่อยๆเนี่ยมันต้องเล่นกับมังกรน้ำเท่านั้นนะครับนี่มันรีคูลดาวน์ไวสุดๆละถ้าเล่นกับมังกรน้ำนั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับในตอนนี้คนจะเล่นมังกรน้ำเป็นมังกรหลักกันซะส่วนใหญ่มังกรรองก็จะเป็นกระดูกหรือจะเป็นลมเขียวแบบเนี้ยนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้ณปัจจุบันนะผมสังเกตว่าจะมีแค่3ตัวนี้นี่แหละตอนนี้เงื่อนไขมันไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับสำหรับการเลือกมังกรของผมมี2ตัวหลักแล้วตัวที่3ผมมันจะต้องเป็นแสงหรือก็เป็นอันนี้เท่านั้นนะครับส่วนมังกรพวกเนี้ยถ้ามันเหลือหินอะไรยังไงเราจะมาอัพที่หลังอัพได้นั่นเองนะคุณผู้ชมคือนับหลังจากนี้นะครับตัวเก่งๆเนี่ยมันจะเป็นพวกมังกรธาตุแสงมังกรธาตุมืดแล้วดังนั้นก็ไป
ไปปั้นน้องกันได้นะครับสำหรับตัวที่3เนาะเนี่ยผมเอาแนวทางจากเซิร์ฟเวอร์นอกในการปั้นมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับรู้แล้วก็แบ่งปันกันนะครับว่าตัวมังกรตัวที่3เราควรจะปั้นเป็นตัวไหนนี่แหละก็คือแบบคิดเอาแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกันนะถ้าคุณผู้ชมปั้นเหมือนผมอะผมก็จะแนะนำไปเลยเนี่ยถ้าปั้นมังกรน้ำแล้วปั้นมังกรกระดูกไปแล้วนะครับทั้ง2ทีมครบแล้วเราก็ไปปั้นมังกรมืดต่อเลยถ้ามันเล่นเหมือนกันทุกคนแบบเนี้ยผมก็แนะนำแบบนี้ไปเลยมันก็ง่ายนะครับบางคนมันแบบเล่นไม่เหมือนกันไงดังนั้นน่ะก็เลยแบบว่าให้ตัดสินใจเอาว่าจะไปมังกรตัวที่3เป็นแสงหรือว่าเป็นมังกรมืดแค่นั้นนั่นเองเนาะส่วนถ้าใจเรารักนอกเหนือจากนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอาจจะไปไฟต่อก็ได้เราอาจจะไปเป็นเขียวลมต่อก็ได้แบบนี้นะดังนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราเลือกนี่แหละแต่สำหรับคำแนะนำของผมอะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับการที่เรารู้ว่าเราจะปั้นมังกรเป็นตัวต่อไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแบบนำหน้าชาวบ้านชาวช่องเขาอย่างตัวมังกรน่ะถ้าเราแบบรู้เราก็สามารถหาเศษอะไรมันมาไว้ได้ก่อนแล้ววันนี้เราอัพดาวไปได้เยอะๆปุ๊บนะครับมันเปิดรังมังกรเวลาพอเปิดมาปุ๊บเราไปเล่นตัวมันอ่ะมันจะได้เก่งเลยนะครับไม่ใช่ว่ามาค่อยๆปลดทั้งที่แบบตัวมันเก่งละตัวเก่งของมังกรเนี่ยมันเข้ามาแล้วแต่เรายังไม่ได้ปลดนะครับดาวยังน้อยเนี่ยมันก็ใส่ในส่วนของพวกอาวุธเทพเนี่ยได้น้อยนะครับตรงนี้มันก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งอย่างตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะเล่นมังกรมืดแน่ๆผมเนี่ยก็ไปหาซื้อเศษไว้เลยแต่มันไม่ชัวร์อยู่ดีว่ะคือกลัวตัวจิ้งจอกเข้ามาก่อนถ้าจิ้งจอกเข้ามาก่อนผมปั้นทีมแสงผมพูดตรงๆนะดังนั้นมันก็ต้องมีการสลับกันบ้างแต่ว่าใจผมอาร์ทิมิสไงก็เล่นทีมแสงไปก่อนเพราะอาร์ทิมิสก็อีกน่าจะเป็นเดือนเดือนละตัว EX แบบเนี้ยก็รอนานนะครับดังนั้นเนี่ยก็รอลุ้นอีกทีว่าจะมีตัวจิ้งจอกเข้ามาก่อนหรือเปล่าในณตอนนี้นะครับผมรู้แล้วว่าผมจะปั้นทีมมืดต่อไปใช่ปะเราก็สามารถที่จะไปหาซื้อเศษเนี่ยในต่อวันถึงแม้เราจะยังไม่ได้ใช้ตอนเนี้ยแต่เรามีแต้มไงเรามีแต้มเหลือๆเวลาเจอมังกรมืดนะครับเราก็จัดได้เลยคุณผู้ชมจัดเศษมันไว้ก่อนนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยหินพวกนี้ซื้อไหมพี่คือไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าทีมเรายังใช้แค่2ทีมอยู่ในหินพวกนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะแบบตีกิลเราได้รับแบบว่าอาทิตย์ละ1อันนะครับเดือนหนึ่งก็4เม็ดแล้วมันไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนั่นเองนะครับราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรซื้อแค่ดาวเพชรในตรงนี้ก็พอแล้วนั่นเองเนาะเนี่ยนะครับก็คือคำแนะนำจากตัวผมเองนั่นเลยนะคุณผู้ชมว่าเนี่ยแหละนะครับเลือกกันดีๆแล้วกันเนาะก็หลายๆคนเอาผมเป็นแนวทางอยู่แล้วผมก็เลยจะมาแนะนำแบบนี้ไปเลยให้เห็นภาพว่าผมปั้นมังกรตามพี่นะแล้วพี่จะปั้นตัวอะไรต่อไปตอนนี้ผมปลุกได้หมดแล้วตัวที่3พี่จะปลุกอะไรพี่ไม่เคยบอกใครเลยนะก็แน่นอนนะผมบอกแล้วว่าผมจะปั้นมืดเพราะว่าผมจะเอาไปเล่นกับอาร์ทิมิสตัวผมมีเยอะนะครับแต้มผมมีดองอาร์ทิมิสของผมมาเมื่อถึงตอนนั้นยังไงก็1ดาวแดงแน่นอนนั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยแนวทางของผมนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละคุณผู้ชมก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ